สวัสดีท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้มีเป็นกระป๋องแป้งนะครับ100 กรัมเป็นกระป๋องพลาสติกเหลือใช้ครับเนี่ยครับจะนำกลับมาทำงานกันนะครับผมเนี่ยครับพลาสติกยังเนื้อดีนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมกระป๋องแป้งเหลือใช้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม